Sabi App นี่ก็คือมันง่ายในทุกๆทางเปิดในโทรศัพท์ก็ได้กดปุ๊บก็คือได้เลยชอบตัวที่มันเป็น calendar ที่มัน move ทุกอย่างค่อนข้างง่ายแล้วก็ทำให้เรามองเห็นภาพรวม Booking แต่ละอันมันทำให้เราจัดได้ค่อนข้างสะดวกว่าง่ายอะค่ะสะดวกที่แบบติดต่อลูกค้าค่ะคอนแทคลูกค้า Sabi App ก็คือดึงมาให้เราด้วยชอบที่สุดเลยก็คือเซอร์วิสของเขาจริงๆเพราะว่าเขาตอบคำถามเราดีมากๆเลยอะค่ะสวัสดีค่ะชื่อกิตติยานีติอารยพงศ์นะคะชื่อมดเป็นเจ้าของโรงแรม The 51 Hotel ที่เชียงใหม่นะคะสำหรับ 51 Hotel เนี่ยก็จะเป็นโรงแรมที่เป็น Service Apartment ด้วยมีทั้งรายวันรายสัปดาห์แล้วก็รายเดือนตกแต่งสไตล์ Modern Loft Minimal อยากให้ทุกคนอยู่กันแบบเป็นบ้านเป็น Family เพราะว่าของเราก็เป็นFamily Business ก็ก่อนที่จะใช้ Sabi App สำคัญที่สุดเลยก็คือปัญหาเรื่อง Overbooking โดยเฉพาะช่วงที่เรายังเมนกับ Booking by Hand เราก็จะต้องมานั่งอัปเดตตลอดเวลาเพราะว่ามันมีหลาย OTA Agoda Booking.com Airbnb เราก็จะต้องมานั่งเติมใน Excel ตลอดเวลาตอนนั้นก็ใช้ Excel แล้วมันก็จะมีปัญหาเรื่อง Overbook โดยเฉพาะช่วงเวลาที่มันเป็นช่วงที่ไฮซีซั่นเนี่ยค่ะหรือบางทีลูกค้า cancelเราลืมไปเอา cancel ออกแทนที่เราจะได้ขายห้องนั้นไปเราก็ไม่ได้ขายห้องเราก็เสียรายได้ตรงนี้ไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ก่อนหน้านี้เคยใช้โปรแกรมอื่นๆมาบ้างก็รู้สึกว่า interface ของมันจะค่อนข้างดูยากแล้วก็ใช้ยากแล้วก็จะมีความซับซ้อนกว่า Sabi App Sabi App ค่อนข้างจะเป็นโปรแกรมที่ใช้งานง่ายค่ะเข้าใจง่ายแล้วก็เด็กๆที่เวลาเขาเข้ามาใหม่เนี่ยค่ะเขาก็จะมีความเข้าใจในการใช้โปรแกรมได้ง่ายกว่าที่เวลาที่เราใช้โปรแกรมอื่นเราจะต้องมานั่งสอนเยอะเพราะบางทีมันมีความซับซ้อนมีภาษาที่มันเป็นภาษาที่เราเป็นโรงแรมมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งเด็กๆสตาฟใหม่ๆบางคนที่เขาเป็นพาร์ทไทม์เลยอย่างเงี้ยมันก็จะค่อนข้างจะยากเนาะฟังก์ชันไหนที่สุดเหรอคะก็ชอบตัวที่มันเป็น calendar ที่มัน move ทุกอย่างค่อนข้างง่ายแล้วก็ทำให้เรามองเห็นภาพรวมเพราะว่าเรามีทั้ง Booking ที่จะเป็นdaily weekly แล้วก็ monthly เวลาเราจัด booking แต่ละอันมันทำให้เราจัดได้ค่อนข้างสะดวกว่าง่ายอะค่ะที่เราจะแบบ drag แล้วก็ move ทุกอย่างอะไรเงี้ยมันค่อนข้างจะง่ายก็จริงๆเจอมาเยอะนะคะเราก็มีการได้ทดลองก็แมนนวลนะคะในการที่ manage หลังบ้าน 1-2 หลังมันยังเหมือนกับพอได้นะอย่างเราแบบอยู่ใน Facebook อยู่ใน Airbnb อย่างเงี้ยเราทำได้คราวนี้พอเราเริ่มจะขยับขยายอะค่ะเป็นอะไรที่ปวดหัวนิดนึงเพราะว่าจำนวนห้องก็เพิ่มแพลตฟอร์มเนี่ยมันก็เยอะขึ้นเราก็อยากที่จะแบบขยายไปอยู่ในแบบหลายๆแพลตฟอร์มเพราะว่าลูกค้า user ของเราก็แบบมีพฤติกรรมที่ต่างกันพอเราเริ่มแบบมีแพลตฟอร์มที่หลากหลายมันจะเริ่มเกิดความผิดพลาดขึ้นนะคะอย่างแบบยกตัวอย่างความผิดพลาดก็คือลูกค้าเขาจองมาซ้อนกันหรือเราปิดห้องไม่ทันเนี่ยมันคือความปวดหัวของเจ้าของมากเลยสุดท้ายเราก็เลยต้องหา Hotel Management ตอนแรกเราก็ใช้แอปอื่นแต่ว่ามันก็ยังแบบไม่ตอบโจทย์เนื่องจากแบบว่าเหมือนเซอร์วิสเขาก็แบบค่อนข้างแบบเหมือนอยู่ต่างประเทศเงี้ยค่ะแล้วเราก็แบบไม่ได้รับคำตอบไม่ได้รับการแก้ไขอย่างเงี้ยมันก็ใช้ยากนิดนึงกลับมาใช้ของ Sabi ก็รู้สึกว่ามันแบบว่าตอบโจทย์เข้าถึงเราเร็วมากตอนนี้ก็คือเราไม่ต้องคอยปิดห้องเองแล้วคือมันออโต้มันไม่แมนนวลแล้วคือความผิดพลาดไม่มีแล้วคือระบบหลังบ้านก็คือจะมีเรื่องของไอ้พวก management ใช่ไหมคะแล้วก็เรื่องแบบรายได้สรุปอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คืออยู่ในนั้นเลยจริงๆชอบที่สุดเลยก็คือเซอร์วิสของเขา เพราะว่าเขาตอบคำถามเราดีมากๆเลยอะค่ะพอเราไม่เข้าใจอะไรคือเขาก็แบบแก้ไขให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ถ้าในเรื่องของระบบก็คือรู้สึกว่ามันฟังชั่นอลในแอปของเขามันมีแบบครบทุกฟังก์ชันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่ามันก็ตอบโจทย์เราหลักเลยก็คือโปรแกรมเก่าที่เราเคยใช้เนี่ยค่อนข้างแบบว่าเป็นสมัยเก่าอยู่หลายๆอย่างมันจะอัปเดตช้าหรือว่าเวลามีปัญหาอะไรเนี่ยเราต้องติดต่อไปที่คนที่เป็นคนมาลงซอฟต์แวร์ให้อะไรเงี้ยค่ะมันจะค่อนข้างนานมันไม่สามารถเช็คในโทรศัพท์ได้อะไรอย่างงี้เวลาจะกดปริ้นหรือว่าการเพย์เมนต์ต่างๆเนี่ยมันจะมีหลายขั้นตอนมากกว่าซึ่งมันทำให้เรามีเอกสารที่เยอะมากๆมันจะค่อนข้างซับซ้อนนะคะระบบเก่าของ Sabi App นี่ก็คือมันง่ายในทุกๆทางค่ะเราสามารถเปิดในโทรศัพท์ก็ได้สามารถดึงรีพอร์ตได้อย่างรวดเร็วมีการแบบว่าทิ้งเมสเสจไว้ใน Booking ของแขกซึ่งมันเปิดดูได้ง่ายมากกดปุ๊บก็คือได้เลยรีพอร์ตต่างๆค่อนข้างเป็นการรวมข้อมูลที่แบบว่ามันครบจบตรงนี้แล้วอะค่ะแล้วมันก็ใช้งานง่ายแบบเก่ามันโบราณกว่าแล้วว่าอันนี้ดีกว่าเยอะมากๆหนูสามารถออนไลน์ได้ทุกที่ทุกเวลาในโทรศัพท์นี่แหละค่ะสมมุติเราอยู่บ้าน
เราคิดว่ามันมี Booking แปลกๆนะเราสามารถเปิดเช็คได้เดี๋ยวนั้นเลยถ้าเป็นระบบเก่าเราจะต้องมาที่โรงแรมแล้วก็เช็คอีกรอบนึงในคอมคือทุกอย่างมันในโทรศัพท์หมดเลยมันง่ายมากก่อนที่เราใช้โปรแกรม Shopee App บางครั้งเราเจอปัญหาว่าแบบห้องจองซ้ำกันนะคะลูกค้าจองแล้วเราปิดอีก OTA นึงไม่ทันเขาจองซ้ำกันใช่ก็คือเป็นปัญหาเรื่องการจองหรือว่าอะไรพวกนี้ค่ะที่เราจัดการไม่ทันตอนนี้เราไม่มีปัญหาเรื่องการจองห้องซ้ำกันนะคะการใช้งานโดยรวมก็คือถือว่าค่อนข้างใช้ง่ายไม่ได้ใช้ยากมากเพราะว่ามันก็คือเป็นแพทเทิร์นเดิมๆอะค่ะก็คือเราก็สามารถรู้ได้ว่าอันไหนคืออยู่ตรงไหนเราต้องการทำอะไรค่ะโดยรวมก็คือชอบที่แบบส่งเมลมาย้ำเตือนเราอีกรอบนึงแล้วก็ชอบที่แบบเวลาคอนแทคลูกค้าอะไรพวกนี้ก็คือแบบมีช่องทางให้เราสามารถแบบอย่างพวกอีเมลหรือว่าเบอร์โทรศัพท์ก็คือถ้าเขาออกลงในพวก OTA Shopee App ก็คือดึงมาให้เราด้วยซึ่งเราก็ค่อนข้างสะดวกที่แบบติดต่อลูกค้าค่ะ